ต้องไม่หาตอนที่14ต้นหงสารมักจะพูดอยู่เสมอว่าถ้าเราเป็นผู้ร้องทุกข์พูดง่ายแต่ทำจริงไม่ง่ายเลยเหลาหลีพูดตามตรงนะจากที่คุณรู้จักต้นหงสารมาคุณแน่ใจจริงๆหรือว่าเขาป้องกันตัวโดยชอบทำจริงๆหรือเพื่อความยุติธรรมตามกระบวนการเราถึงไม่สามารถให้ความเป็นธรรมต้นหงสารได้เลยเหรอเราไม่ใช่นักปรัชญาข้อเท็จจริงทางกฎหมายที่เรายอมรับจะต้องมีหลักฐานถ้าไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าต้นหงสารป้องกันตัวโดยชอบธรรมเท่ากับทำผิดกฎหมายในสายตาประชาชนคือปกป้องกันเองดูท่าการยอมรับว่าต้นหงสารป้องกันตัวโดยชอบธรรมคงต้องเก็บไว้ในใจพวกเราเท่านั้นในคดีก่อนหน้านี้ของคุณก็เคยตัดสินคนอื่นว่าป้องกันตัวเกินกว่าเหตุหรือฆ่าคนโดยประมาทตอนนั้นคุณคิดถึงสิ่งเหล่านี้บ้างไหมผมเคยคิดถึงเรื่องนี้ถ้าเราเป็นผู้ร้องทุกข์นี่คือข้อกำหนดที่ระบบอัยการกำหนดให้อัยการทุกคนต้องปฏิบัติตามในการทำคดีทุกคดีผมเคยคิดว่าตัวเองทำได้แล้วคนกลุ่มหนึ่งมารวมตัวกันคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบระดมสมองยืนอยู่บนจุดยืนของคู่กรณีเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ทั้งหมดของคดีแต่วันนี้ผมเพิ่งค้นพบว่าผมยังทำไม่ได้จริงๆและผมก็ไม่มีทางทำได้จริงๆเพราะมีเพียงการที่ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ขับขันเช่นนั้นจริงๆเมื่อปลายมีดที่คมกริบอยู่ตรงหน้าคุณผมถึงเข้าใจอย่างแท้จริงว่าในเสี้ยววินาทีนั้นผมไม่มีทางหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐานได้และผมก็ไม่ใจเย็นพอที่จะคิดได้ว่าการตอบโต้ของผมจะทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บจนถึงแก่ชีวิตหรือไม่แต่ต้นหงสารยังไงคุณก็เป็นอัยการน่ะผมอยากถามทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ในสายตาพวกคุณอัยการคืออะไรกันแน่อัยการเป็นคนที่มีตัวตนจริงๆหรือเป็นเพียงแนวคิดที่เป็นนามธรรมกันแน่ถ้าเป็นคนก็ไม่มีทางสมบูรณ์แบบและไม่มีทางเหมือนเดิมตลอดไปได้เราไม่สามารถเรียกร้องให้คนคนหนึ่งห้ามทำผิดพลาดได้ใช่ไหมการฆ่าคนชดใช้ด้วยชีวิตเป็นเรื่องที่ถูกแล้วคุณจะพูดยังไงผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนั่นแหละแค่คำพูดของหัวหน้าต้วนเนี่ยนะคนนั้นก็ตายฟรีเรื่องนี้อธิบายไม่ได้หรอกประชาชนก็คงจะไม่เข้าใจหรอกมั้งหรือว่ากฎหมายจะเป็นไปตามที่สำนักอัยการของพวกคุณว่าไว้อย่างนั้นเหรอก็น่าน่ะสิกฎหมายที่ลึกซึ้งแค่ไหนก็ต้องทำให้ประชาชนทุกคนเข้าใจแบบเรียบง่ายที่สุดว่าถึงจะถูกต้องอะทุกท่านนี่คือจดหมายลาออกที่ต้นหงสารได้เคยยื่นไว้ต้นหงสารต้องการตัดขาดตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองออกจากคดีนี้เห็นไหมล่ะพอเกิดเรื่องก็ที่จะลาออกเลยลาออกแล้วทุกอย่างจะจบเหรอก็นั่นน่ะสิหน่วยงานตุลาการของเราก็จะไม่ยอมให้ต้นหงสารลาออกตอนนี้เพราะประมวลกฎหมายอาญามีบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องสถานะของเจ้าหน้าที่ตุลาการถือเป็นเหตุให้เพิ่มโทษในบางมาตราตอนนี้ขอให้ทุกท่านฟังผู้ต้องสงสัยต้นหงสารกล่าวคำแถลงสุดท้ายฆ่าคนต้องชดใช้ด้วยชีวิตผู้ตายต้องได้รับความเคารพนี่คือความเคยชินกับความคิดที่ก่อตัวขึ้นในสมองเรามาหลายร้อยหลายพันปีความเคยชินนี้ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่พวกเราต่างคิดว่าผู้ตายนั้นน่าสงสารเราก็หวังว่ากฎหมายจะลงโทษฆาตกรคนนี้อย่างหนักแต่ความจริงแล้วในคดีประเภทนี้ผู้เคราะห์ร้ายที่แท้จริงคือคนร้ายที่ใช้มีดตอบโต้ผ
ผมไม่มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับผลลัพธ์คดีตัวเองแต่ผมหวังว่าคดีของผมนั้นจะทำให้ผู้คนมากมายเข้าใจกฎหมายเกี่ยวกับการป้องกันตัวโดยชอบธรรมมากขึ้นและหวังว่าระบบอัยการเราจะตระหนักได้ว่ามาตรฐานการตัดสินป้องกันตัวโดยชอบธรรมที่เราใช้เข้มงวดเกินไปในเมื่อเราไม่สามารถเรียกร้องให้เหยื่อเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเราก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของเขาในขณะที่ถูกคุกคามชีวิตผมเชื่อมั่นว่าโลกนี้มีความยุติธรรมแต่ความยุติธรรมที่สมบูรณ์นั้นก็เหมือนวงกลมที่สมบูรณ์แบบมนุษย์ไม่มีทางวาดวงกลมที่สมบูรณ์แบบได้แล้วเราจะบอกว่าในโลกนี้ไม่มีวงกลมสมบูรณ์แบบอยู่เหรอมีอยู่ในอุดมคติความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบมีอยู่ในแค่อุดมคติเท่านั้นในกฎหมายของเราความยุติธรรมเป็นเรื่องสัมพัทธ์หรือพูดได้ว่ามีข้อบกพร่องกฎหมายกำหนดไว้แล้วว่าเราจะสร้างความยุติธรรมอย่างไรถ้าเราไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเราเพียงทำตามความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความยุติธรรมฆ่าคนใน19รอดพ้นไปไกลพันลี้เมื่อลงมือเสร็จก็สะบัดเสื้อไปซ่อนคุณงามความดีฟังดูแล้วสะใจดีแต่การบรรลุความยุติธรรมแบบนี้จะนำมาซึ่งความอายุติธรรมที่ใหญ่กว่าเหมือนคำพูดหนึ่งที่กล่าวไว้ว่าความปรารถนาดีของเรานี่แหละที่ลากคนเข้าสู่นรกบนดินวันนี้เมื่อเผชิญกับคดีตัวเองผมเชื่อในความยุติธรรมของกฎหมายและยอมรับความยุติธรรมที่บกพร่องฉันขอพูดอะไรหน่อยนะคะที่เรามองเห็นแสงสว่างได้เพราะมีคนช่วยปกปิดความมืดมิดไว้ให้คุณอัยการที่ควรยืนอยู่บนบัลลังก์อัยการเพื่อปกป้องกฎหมายและแสวงหาความยุติธรรมแต่ตอนนี้เขากลับนั่งอยู่ตรงนั้นต้นหงส์ทรายเคยปกป้องผู้คนมากมายจากความมืดมิดแต่เขาไม่สามารถนำแสงสว่างมาให้ตัวเองได้20 ปีก่อนเขาเลือกที่จะศรัทธาในกฎหมายเผชิญหน้ากับความมืดมิดแต่ตอนนี้เขากลับถูกตัดสินทางศีลธรรมที่เข้มงวดกว่าเพราะการเลือกของเขาในตอนนั้นแล้วเรื่องนี้สำหรับต้นหงส์ทรายแล้วมันยุติธรรมไหมเที่ยงธรรมไหมนี่คือความยุติธรรมเหรออัยการไม่ใช่แค่ผู้ไล่ล่าอาชญากรแต่ยังเป็นผู้ปกป้องผู้บริสุทธิ์ด้วยเราควรปราบปรามอาชญากรรมแต่สิ่งที่เราควรทำมากกว่าคือการเรียกร้องความเป็นธรรมและปกป้องประชาชนดังนั้นใครก็ตามที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าเขาจะมีสถานะอะไรพวกเราควรให้ความยุติธรรมที่สุดแก่เขาเพราะว่ากฎหมายจะยอมถอยให้สิ่งที่ผิดกฎหมายไม่ได้และเพราะว่าเคยมีคนบอกกับฉันว่าเราไม่ได้ทำแค่คดีแต่เป็นชีวิตของคนอื่นณที่นี้ในฐานะที่ฉันเป็นอัยการฉันขอสัญญาว่าฉันจะไม่หยุดสืบหาความจริงในวันนั้นอัยการแนวหน้าไม่ใช่งานง่ายเลย นั่นสิ ค
อัยการกงคุณดูอะไรอยู่เหรอ ผมกำลังดูนกน้อยที่บินฝ่าสายฝนจากการประชุมประชาพิจารณ์เมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่รับฟังคดีทุกท่านเห็นพ้องว่าคดีนี้ไม่มีหลักฐานยืนยันได้ว่าการกระทำของต้นหงสารเป็นการป้องกันตัวจึงควรตัดสินว่าเป็นการกระทำความผิดการประชุมประชาพิจารณ์วันนี้ขอยุติเพียงในคลาวด์มีวิดีโอ นี่วิดีโออีก วิดีโออะไร ซับซ้อนจริงๆเลยไหนดูสิมีอะไรข้างในบ้าง ต้องเป็นหลักฐานสำคัญแน่ๆเลย วิดีโออะไรกันล่ะ ตอนนั้นฉันเคยคิดว่า ถ้าโทรศัพท์ของโจเต๋อหลงเปิดใช้งานคลาวด์บางทีเราอาจจะพบหลักฐานวิดีโอในนั้น แต่เราค้นหาแล้วไม่มี ก่อนการประชุมประชาพิจารณ์คำพูดของพนักงานศาลติงอีได้เปิดมุมมองใหม่ให้ฉันให้ผู้ช่วยไปตรวจสอบตอนนี้เจอแล้วเรามาดูความจริงของวันนั้นกันนี่คือคราวที่โจเต๋อหลงใช้มือถือของโจหลินลงทะเบียนเอาไว้แม่คะฝนหยุดแล้วใช่ฝนหยุดตกแล้วถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่จะโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำหายใจให้เต็มปอดและมองตัวเองบ้างแล้วค่ะจดหมายลาออกหลังจากการประชุมประชาพิจารณ์คดีฆาตกรรมที่ฟาร์มประมงชานเมืองตะวันออกผู้ต้องสงสัยต้นหงซานถือว่าเป็นการป้องกันตัวไม่อนุมัติให้จับกุมเดินมาถึงทางออกของเขาวงกฏแล้วพอใจไหมเอกสารของคุณจะเรียบร้อยโดยเร็วจากที่ผมรู้จักคุณในช่วงสั้นๆคุณจะตัดสินใจตามความจริงเพราะฉันรู้ว่าคุณอยากให้เราเห็นอีกด้านหนึ่งของความจริงช่วงที่ผมอยู่ในสถานกักกันนี้พยายามคิดแบบผู้ต้องสงสัยเพื่อพิจารณาทุกสิ่งที่เกิดขึ้น
หลังจากที่ผมทำความเข้าใจทุกอย่าง ถึงได้รู้แรงจูงใจที่แท้จริงของผู้อยู่เบื้องหลัง เขาต้องการเอาผมและระบบอัยการทั้งหมดไปวางบนตาช่างสองข้างจริงๆแล้วตั้งแต่ที่คุณมอบตัวจากนั้นคุณก็เงียบมาตลอดจนตอนที่คุณยกเลิกการว่าจ้างทนายความฉันก็ติดอยู่คำถามหนึ่งฉันรู้สึกว่าคุณเหมือนกำลังปกป้องใครบางคนอยู่ตลอดฉันกำลังคิดว่าคุณกำลังปกป้องใครกันแน่ต่อมาฉันก็เข้าใจคุณไม่ได้ปกป้องใครบางคนแต่คุณกำลังปกป้องระบบอัยการทั้งหมดใช่ไหมไม่ได้ยิ่งใหญ่อย่างที่คุณพูดหรอกผมก็แค่คนที่ไม่รู้จะพ้นผิดได้ยังไงสุดยอดมากบางทีคนนั้นอาจไม่ได้อยากแก้แค้นคุณสิ่งที่เขาต้องการแก้แค้นคือกฎหมายคือระบบอัยการคนนี้เข้าใจกฎหมายอย่างลึกซึ้งมีแนวคิดที่แยบยลและมีแผนที่รัดกุมคุณรู้มานานแล้วว่าคนนี้คือใครคุณก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอเป็นคุณที่ค่อยๆนำพาฉันไปพบเขาข้อความในไลฟ์มีเยอะมากคุณท่องให้ฉันฟังแค่4 ข้อแถม2 ข้อเป็นข้อที่คุณแต่งขึ้นมาเองคุณแค่อยากให้ฉันพบปัญหาและพบว่ามันถูกส่งมาจากคนเดียวกันคุณพบปัญหาแล้วฉันทำให้คุณผิดหวังไม่ได้เขาเอาผมไปอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขาและก็เพราะเหตุนี้ผมถึงได้พบตัวเขาเมื่อชีวิตเราถูกคุกคามนอกจากตอบโต้แล้วก็เหลือแค่ความตายเท่านั้นแต่เมื่อเราตอบโต้จนฆ่าคนตายก็จะต้องรับโทษฐานฆ่าคนตอนนั้นทุกคนจะถามคำถามนั้นออกมาด้วยความเจ็บปวดรวมถึงตัวผมเองด้วยนอกจากการโต้กลับผมควรทำอย่างไร
อัยการจีนอัยการจีนตู้นหงซานบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่สำนักอัยการเมืองอู่เหยียนสำนักอัยการเขตวีเหยียนเมืองอู่เหยียนหัวหน้าต้วน หัวหน้าต้วนหัวหน้าต้วนเราอย่าเพิ่งกลับบ้านดีไหมครับเราไปกินข้าวไปแช่น้ำร้อนกันหรือว่าคุณจะไปนวดก็ได้คุณอยากไปไหนเราก็ไปนั่นเนี่ยดีไหมครับติงอีหัวหน้าต้วนขึ้นรถก่อนเถอะค่ะคุณตัดสินใจเลยว่าจะไปไหนใช่เราขึ้นรถก่อนมาครับอย่าให้เปื้อนมือนายเลยอยู่ข้างในก็นั่งตลอดเมื่อวานก็นั่งทั้งวันตัวแข็งไปหมดแล้วขอเดินคนเดียวดีกว่างั้นพวกเราเขาเชี่ยวชาญกฎหมายเก่งในการวางแผนโดยเฉพาะเข้าใจเรื่องการป้องกันตัวโดยชอบธรรมถึงสามารถวางแผนที่ดูเหมือนไม่ตั้งใจแต่จริงๆแล้วตั้งใจแต่ทำไมฉันรู้สึกว่าคนที่คุณพูดถึงคนนี้เหมือนคุณมากเลยนะในช่วงเวลาคับขันระหว่างความเป็นความตายคุณจะคิดหรือเปล่าว่าการกระทำของตัวเองมันถูกกฎหมายหรือเปล่าคุณบอกว่ารื้อกฎหมายป้องกันตัวโดยชอบธรรมขึ้นมาใหม่แยกถนนหวนหูตะวันตกตัดถนนเฉียนหูหัวหน้าต้วนคุณไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรครับขอบคุณได้ว่าแล้วคุณต้องไปเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยนี่ระวังข้างหลัง
หอศิลป์อู่เหยียนเตรียมพร้อมหมดแล้วหลี่มู่เฟิงยินดีด้วยนะที่ได้รางวัลที่จริงฉันอยากให้สิ่งนี้กับนายมานานแล้วโชคดีที่ยังไม่สายเกินไปจะเย็นๆสิฉันรอฟังสุนทรพจน์นะที่นี่ไม่มีผู้ชมและไม่มีคณะกรรมการด้วยทำไมต้องพูดสุนทรพจน์ด้วยล่ะฉันเป็นคนดูของนายไงได้งั้นฉันขอขอบคุณผู้ชมคนเดียวที่อยู่ตรงนี้ที่มาเยี่ยมชมนิทรรศการของฉันดูได้ยังอ่ะดูเลยสถานีอู่เหยียนถึงสถานีซีไห่ฉันอยากไปจากที่นี่กับนายไปที่กว้างใหญ่กว่านี้เราสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ส่วนนายก็เอาผลงานทั้งหมดของนายไปเปิดร้านขายแก้วอยู่ที่ริมทะเลร้านหนึ่งฉันสอนคนดำน้ำได้อยู่ในทะเลอยู่ในทะเลเหมือนปลาเหล่านั้นฉันจะรอนายที่สถานีขนส่งนายต้องมาก่อนรถออกนะสถานีอู่เหยียนถึงสถานีซีไห่สัญญาโอนกรรมสิทธิ์บ้าน曾想靠近怕太过用力让你更难平静不去打扰你的沉默只静静守候我知道你也渴望平凡安稳的以后命运难测心了依旧你的微笑依然我相信你会找到属于你的路口无论黑夜有多漫长
อิงเข้ามัธยมได้แล้วอยากทำหมาฮอสแก้วให้เธอเป็นของขวัญช่วยหน่อยนะได้ครับทำเป็นไหมการดูคนอื่นทำกับการทำเองมันคนละเรื่องกันเลยนายต้องสอนฉันแล้วได้ขั้นตอนแรกคืออะไรขั้นตอนแรกคือต้องใส่แว่นก่อนแล้วเลือกสีที่ตัวเองชอบจากนั้นเอาไปวางที่ปลายเปลวไฟวอร์มแก้วก่อนพอเริ่มแดงเล็กน้อยก็เอาเข้าไปข้างในได้แล้วทำไมต้องทำแบบนี้ตอนนี้คุณน่าจะรู้แล้วนะนายอยากรู้ใช่ไหมว่าฉันในฐานะผู้ทำงานด้านกฎหมายเมื่อเจอสถานการณ์เดียวกับนายฉันจะทำยังไงผลลัพธ์นี้เป็นสิ่งที่นายอยากเห็นหรือเปล่าผมหวังว่าเราจะเผชิญกับสถานการณ์เดียวกันสุดท้ายคุณถูกตัดสินว่าเป็นการป้องกันตัวโดยชอบธรรมแต่ผลลัพธ์ก็คือสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ยังไม่ค่อยเหมือนกันคุณเคยบอกผมว่าอัยการสามารถกำหนดชะตาชีวิตคนได้เหมือนนายจะไม่ชอบประโยคนี้นะคุณไม่คิดว่าการพูดแบบนี้มันเย่อหยิ่งเกินไปหน่อยเลยคุณไม่ใช่ตัวบทกฎหมายไม่ใช่ตัวกฎหมายมีสิทธิ์อะไรมากำหนดชะตาชีวิตคนการป้องกันตัวโดยชอบธรรมบอกว่าจะหลับก็หลับบอกว่าเริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่หลักการคืออะไรความคาดหวังของสังคมและความก้าวหน้าเป็นความคาดหวังของสังคมหรือความคาดหวังของตัวคุณเองคุณเป็นตัวแทนผลประโยชน์ของทุกคนได้เหรอทำไมต้องให้ผมเสียสละด้วยถ้ามองกฎหมายเป็นเครื่องมือก็แค่แสวงหาส่วนที่มีประโยชน์และเป็นผลดีแล้วก็ยึดตามความเข้าใจของฉันปกป้องกฎหมายถ้ามองกฎหมายเป็นความเชื่อก็ต้องแสวงหาความยุติธรรมและอำนาจก้าวข้ามจุดประสงค์เชิงประโยชน์ของฉันเชื่อว่ากฎหมายคือทางสู่ความยุติธรรมสถานีอู่เหยียนเขาคงไม่มาแล้วที่จริงฉันอยากจะหยุดเขาแต่ฉันรู้ดีว่าถ้าไม่เกิดผลลัพธ์แบบวันนี้เขาจะไม่มีวันเข้าใจการลงโทษเมื่อ14 ปีก่อน能带走你的迷雾，我依然在你左右，像星光守着夜空。曾想靠近，怕太过用力，让你更难平静，不去打扰你的沉默，只紧紧守候。